ง่ายหวัดดีทุกคน วันนี้เราจะมาลองฝึกแมปทหารฟอร์ดปากกาสิกันเราว่าแมปนี้น่าจะตื่นเอาเรื่องตั้งแต่หน้าปกยันรูปภาพประกอบเลยอยากรู้จริงๆบทเฟียจะเป็นยังไงนะมาพร้อมยินดีต้อนรับสู่การฝึกทหารพื้นฐานกับผมคิวคากิโอ34ให้เรียกผมว่า Instructor หรือ Sir สำหรับขานรับจะต้องขานว่า Yes Instructor หรือ Yes Sir ทราบอ่ะ ระหว่างการฝึกผู้รับการฝึกจะไม่อนุญาตให้พูดระหว่างการฝึกถ้ามีความจำเป็นให้พิมพ์ขออนุญาตผู้รับค่ะหรือ permission to speak sir PTS ถ้าติดกิจระหว่างการฝึกต้องขออนุญาตครูฝึกในการออกหน้าจอชั่วคราวทุกครั้งหากไม่ใส่ใจและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ให้ไว้จะส่งผลให้ถูกปลดออกทันทีทราบอ่า เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบความเรียบร้อยเครื่องแบบผู้รับการฝึกคำสั่งแถวจะมีดังนี้โปรดฟังอย่างเดียวห้ามทำนอกเหนือคำสั่ง STS shoulder to shoulder หรือ line formation หมายถึงแถวหน้ากระดานโดยหัวแถวจะอยู่ทางขวาหากอยู่ในแถวสำหรับกรณีที่เป็น2แถวขึ้นไปจะใช้ two line formations โดยจะเขียนจำนวนแถวที่ต้องการสั่งแล้วตามด้วย line formations SFL Single File Line หรือ Column Formations หมายถึงแถวตอนลึกโดยหัวแถวจะอยู่ด้านหน้าหากอยู่ในแถวและหัวแถวจะอยู่ด้านหน้าผู้สั่งเสมอสำหรับกรณีที่เป็น2แถวขึ้นไปจะใช้ Two Column Formations โดยจะเขียนจำนวนแถวที่ต้องการสั่งแล้วตามด้วย Column Formations คำสั่งการเรียงแถวอื่นๆที่ผู้รับการฝึกต้องทราบซ้ายหัน left face หันตัวไปทางซ้ายโดยการหมุนด้วยจนได้90องศาขวาหัน right face หันตัวไปทางขวาโดยการหมุนด้วยจนได้90องศากับหลังหัน about face หันตัวไปทางขวาโดยการหมุนด้วยจนได้180องศาหันมองข้าพเจ้า center face หันตัวไปในทิศทางที่ผู้สั่งยืนอยู่หันตามข้าพเจ้า control face หมุนตัวมองตามในทิศทางของผู้สั่งกึ่งซ้ายหัน left incline หันตัวไปทางซ้ายโดยการหมุนด้วยจนได้45องศากึ่งขวาหัน right incline หันตัวไปทางขวาโดยการหมุนด้วยจนได้45องศาพักแถวเลิกแถว fall out dismiss หันตัวไปทางขวาโดยการหมุนด้วยจนได้45องศาจากนั้นพิมพ์คำว่า hey แล้วออกนอกแถวขออนุญาตเข้าแถว permission to fall in ใช้กับสถานการณ์อยู่ระหว่างการฝึกหรือเข้าแถวช้าเมื่อขออนุญาตแล้วครูฝึกตอบว่า fall in ก็ให้เข้าไปในแถวได้ตามระเบียบพัก parade rest ใช้ในกรณีเข้าแถวรับฟังคำชี้แจงผู้บังคับบัญชาต่อไปเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายการกระโดดตบหรือที่เรียกว่า Jumping Jack JJS เมื่อได้รับคำสั่งแล้วให้ทวนคำสั่งเสมอหลังจากทวนคำสั่งแล้วให้เริ่มทำหลังจากที่ผู้สั่งว่าปฏิบัติหรือ begin โดยให้พิมพ์ตัวเลขเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วให้พิมพ์ Don Sir หรือ Don Instructor ทราบJJS 15ครั้ง Begin 1 2 3 4 5 6 you what 6 7 Don't sir
กฎการใช้สนามฝึกข้ามสิ่งกีดขวาง 1. ผู้รับการฝึกจะต้องฝึกสนามภายในระยะเวลา 3 นาที 180 วินาที 2. ห้ามลัดหรือการกระทำที่ทำให้ได้เปรียบผู้รับการฝึกคนอื่น 3. ผู้รับการฝึกจะต้องฝึกหลังจากที่เห็นตัวจับเวลาไทม์เมอร์ของครูฝึก โอ้ไม่อยากจะโม้นะ ระดับเราอะนะ ฝึกมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลูกเมกา141 ลูกบุญธรรม31ทะลัก27ชาวก้วย99แมวน้ำเกยตื่นหนุมานลิงกัง ลาบหมูลาบไก่ บ้านสายท้อง901 ล้อเล่นนะยังมากก็แค่ทหารธรรมดานี่แหละ ยากจัง อ้าว มาอะไรต่อ ที่นี่คือสนามฝึกใช้อาวุธ ให้ผู้รับการฝึกทุกนายจัดแถวตอนเลิกเรียงหนึ่ง เพื่อรับอาวุธเสริมสำหรับการฝึกในขั้นตอนต่อไป เมื่อรับอาวุธปืนแล้วให้เรียงแถวหาพื้นที่เฉพาะตัวเพื่อรับการฝึก ทราบ ต่อไปนี้จะเป็นการฝึกใช้อาวุธปืนครูฝึกจะอธิบายถึงกฎและคำสั่งการใช้งานอาวุธปืน เริ่มจากการอธิบายกฎเหล็กของการใช้อาวุธปืน 1. ปฏิบัติตนกับปืนทุกกระบอกเหมือนปืนนัดบรรจุกระสุน 2. นิ้วอยู่นอกกลไกจนกว่าศูนย์เล็งจะท่าเป้า 3. ไม่หันกระบอกปืนไปทางสิ่งที่คุณไม่ต้องการยิง 4. ตรวจสอบหลังเป้าหมายก่อนทำการลั่นไกเสมอ ทราบ เอ๊ะทำไมบทเรียนมันคุ้นๆเหมือนเคยเรียนมาก่อน ถัดมาจะเป็นการอธิบายคำสั่งการใช้งานอาวุธปืนครูฝึกจะอธิบายคำสั่ง ผู้ฝึกไม่ต้องปฏิบัติ การอัพหยิบปืน ready to fire เตรียมพร้อมยิง aim เล็ง fire ยิง1 นัด fire at will ยิงจนกว่าจะสั่งให้หยุด cease fire hold your fire stand down หยุดยิง reload บรรจุ2 กระสุน กันดาว holster เก็บปืน สับ yes sirบรรจุกระสุนเอาละอะไรต่อดูสิกล่าวทั่วไปในการใช้ห้องเรียน 1. ไม่อนุญาตให้ผู้ฝึกพิมพ์ระหว่างเรียน 2. หากต้องการจดให้พิมพ์เครื่องหมายตกใจ Notepad เพื่อจดเนื้อหาในห้องเรียน 3. ห้ามวิ่งหรือตะโกนภายในห้องเรียน กล่าวทั่วไปในการสนทนาสถานการณ์ต่างๆ การตะโกนจะใช้ภายนอกอาคาร เวลาตะโกนจะใช้เครื่องหมายตกใจ หรือตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ all cap เช่น สวัสดี หรือ yes sir การพูดปกติจะใช้ภายในอาคาร เวลาพูดปกติจะไม่ใช่เครื่องหมายตกใจหรือเครื่องหมายพิมพ์ใหญ่ all cap เช่น สวัสดี หรือ yes sir เมื่อเข้าไปแล้วให้นั่งหน้าให้เต็มก่อน ครูฝึกจะเปิดสไลด์บรรยาย
ถ้าไม่ทันให้แจ้งครูฝึก การสวมหมวกโดยทั่วไปสำหรับภายนอกอาคาร ในกรณีเข้าภายในอาคารจะต้องถอดหมวกออก การทำความเคารพกรณีสวมหมวกจะต้องทำการวัทยาหัตซาลุต การทำความเคารพกรณีไม่สวมหมวกจะต้องทำการไหว้ pay respect ถัดมาการทำความเคารพจะต้องสังเกตตามสถานการณ์ การกล่าวความเคารพประทวนจะใช้ good day และตามด้วยแหลงเช่นทำความเคารพยศ10 โทจะใช้ good day corporal การกล่าวเคารพสัญญาบัตรจะใช้ good day sir ma'am รอผู้รับการทำความเคารพตอบกลับว่า good day แล้วค่อยเอามือลงทราบ ความรู้เยอะเกินท้อใจไปกินมะม่วงดีกว่า